อย่างลูกศิษย์ของพระสารีบุตรที่ว่าได้ย้อนไปอดีตครั้งพุทธเจ้ากัสสปะท่านได้ฟังพระสงฆ์ท่านไปอยู่ป่าที่ว่าพอได้มาเรียนอภิธรรมกันพระสององค์ท่านไปก่อนท่านเรียนด้วยปากคือเรียนด้วยมุขปาฐะไม่มีหนังสือให้ท่องจำพอเรียนได้แล้วก็เดินจงกรมเดินไปมาก็สาธยายเดินไปก็อาจจะมีเสียงบ้างแต่ว่าเดินเพื่อให้มันจดจำมันผิดพลาดยังไงจะได้อาจารย์จะได้ฟังพอเรียนจบก็ท่องไปสาธยายไปที่ว่าลูกศิษย์ของพระสารีบุตรอดีตชาติในยุคพระพุทธเจ้ากัสสปะท่านเหล่านั้นเคยเกิดเป็นข้างคาวเกาะฟังอยู่ตามหน้าผาอยู่ตามถ้ำฟังเสียงพระท่านสาธยายแต่ท่านเป็นสัตว์ก็ไม่รู้เรื่องความหมายแต่ฟังเสียงด้วยอะไรไม่ทราบชอบใจหรือฟังเพลินในเสียงนั่นจนเพลินจนลืมตัวเองไปตกลงมาตายกันพร้อมกันโดยอานิสงส์ที่ฟังเสียงอภิธรรมนั่นว่าไปอุบัติเป็นเทพกันหมดวันหนึ่งพุทธันดรไม่ได้ไปสู่อบายภูมิในยุคของพระโคเฮาก็เลยลงมาเกิดเป็นชาวเมืองสาวัตถีบวชกับพระสารีบุตรนี่แหละข้างคาวในยุคนั้นถึงได้ฟังพระพุทธองค์เราขึ้นไปโบกพุทธมารดาที่ดาวดึงเรื่องอภิธรรม7 คัมภีร์นี่นะเราเทศแต่ละวันพระสารีบุตรท่านก็นำมาสอนคนที่อยู่ข้างล่างพระเหล่านั้นท่านฟังบวชเสร็จไม่เท่าไหร่ได้บรรลุอรหันต์ก็มันก็แตกฉานในอภิธรรมด้วยภิกษุทั้งหลายถึงว่าพระลูกศิษย์ของพระสารีบุตรทำไมถึงแตกฉานในอภิธรรมเร็วนักว่าก็เลยอดีตชาติของท่านได้ตั้งใจฟังตั้งแต่ยุคนู้นแหละยุคของพุทธเจ้ากัสสปะองคุลิมานก็นี่แหละเกิดอยู่ที่เมืองสาวัตถีพ่อของท่านก็เป็นบุโรหิตของพระเจ้าเป็นสิทธิโกศลเมื่อท่านเกิดในเรื่องการมีดเป็นดาบเป็นหอกอะไรในครั้งในเกิดแสงอะไรประหลาดแบบเกิดความพิสดารขึ้นมาฝ่ายพ่อของท่านผู้เป็นบุโรหิตก็เลยรีบไปรายงานไปทูลพระเจ้าแผ่นดินโกศลว่าเรื่องที่เกิดขึ้นพระเจ้าแผ่นดินโกศลก็แปลกใจว่าทำไมแสงถึงเกิดอย่างนั้นท่านก็ทราบชัดบุโรหิตก็คือหมอดูหมอทำนายในวังนั่นนะท่านก็เป็นลูกของท่านเกิดขึ้นในเลิกของโจรลูกของข้าพระองค์จะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนพระเจ้าแผ่นดินโกศลถามว่ามากน้อยแค่ไหนก็แค่ประชาชนนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับเดือดร้อนถึงกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือราชวังอะไรพระเจ้าเป็นสิทธิโกศลก็เลยว่าถ้างั้นไม่เป็นไรเลี้ยงไว้เถอะไม่ต้องไปฆ่าไปทำลายเขาว่านี่แหละเพราะคนถึงชาติสุดท้ายจะได้เป็นพระอรหันต์ยังมีคนคิดจะฆ่าจะอะไรไม่มีใครจะทำร้ายใครจะฆ่าได้ท่านก็เลยไม่ได้ให้ใครไปทำลายแต่ท่านเป็นคนนิสัยไม่อาฆาตใครอยู่แล้วหรอกแต่ว่าเป็นชาติสุดท้ายของท่านไฟบุโรหิตก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเป็นอหิงสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนใครผู้ไม่ทำร้ายใครทางด้านก็เป็นคนนิสัยดีเป็นนิสัยที่ว่าขยันเก่งจนพอเจริญมาได้พ่อถึงได้ส่งไปเรียนที่ศึกษาศิลปะกับอาจารย์ทิสาปาโมกข์พอไปเรียนกับคนขยันตั้งใจทุกอย่างก็ล่ำหน้าพักพวกเพื่อนฝูงที่ไปเรียนพร้อมๆกันจนเกิดความอิจฉาของพวกเพื่อนฝูงที่เรียนอยู่ด้วยกันก็เลยหาเรื่องไปฟ้องอาจารย์ไปหาเรื่องคุยให้อาจารย์ฟังอยู่เรื่อยว่าอหิงสกะนี่เป็นคนนิสัยไม่ดีคิดอย่างนั้นอย่างนี้ฟ้องหลายครั้งพูดหลายทีแล้วมีหลายคนไปพูดด้วยอาจารย์ก็เลย
เชื่อแต่ไม่สามารถที่จะทำลายด้วยตนเองได้ก็เลยหาอุบายถ้าอย่างนั้นเราก็ให้คนอื่นฆ่าเขาเราเนี่ยฆ่าไม่ได้แล้วยังมีความรักในสิทธิคนนี้อยู่ว่าก็เลยหาอุบายก็เลยบอกลูกศิษย์มาบอกว่าวิชาที่เรียนมานั้นเหลืออีกวิชาแขนงหนึ่งถ้าได้ไปทำลายคนหรือว่าไปฆ่าคนมาสัก1,000 คนวิชาแขนงสุดท้ายถึงจะจบมาอาจารย์คิดว่าถ้าไปฆ่าคนมาสัก1,000 คนต้องมีใครคนใดคนหนึ่งฆ่าเขาจนได้เป็นวิชาหลอกไปให้ไปทำความไม่ดีเฉยๆแต่ด้วยว่าคนที่ซื่อนี่อาจารย์พูดอย่างนั้นก็หลงกลอาจารย์ก็ได้เริ่มว่าจะได้วิชาขั้นสุดท้ายเริ่มออกไปฆ่าคนเพื่ออยากจะได้วิชาอีกเนี่ยเหตุที่ท่านจะได้ทำความชั่วผลที่สุดถึงว่ามีพระพุทธองค์ได้ไปทรมานเราท่านถึงได้มาบวชแต่ฆ่าคนไปแล้วเพราะว่า999 คนที่จริงเอามาพูดเอาระหว่างท่านทำใหม่คือทำไปแล้วฆ่าไปเยอะไปจนสติจำไม่ได้มันเท่าไหร่ก็เลยเริ่มใหม่มันคือฆ่าเสร็จตัดเอานิ้วมาร้อยเป็นพวงมาลัยแขวนคอที่ฆ่าไปก่อนยกไหวมันจำไม่ได้แล้วก็เลยจำเอาเฉพาะที่ฆ่าใหม่ที่999แล้วอีก1 คนจะถึง1,000เหตุที่ว่าแม่ของท่านจะตามไปแต่ท่านไม่สามารถจะตามจะจำใครได้แล้วตอนนั้นท่านก็เลยว่าจะไปบอกไปออกไปให้เลิกพระพุทธเจ้าก็เลยด้วยข่ายพยานของพระองค์ถ้าพระองค์ไม่ไปช่วยเมื่อท่านทำปิตุฆาตมาตุฆาตแบบนั้นเป็นกรรมหนักท่านไม่สามารถที่จะได้บรรลุทำสูงสุดได้พระองค์ถึงเสด็จไปโปรดเมื่อพระองค์เสด็จไปนี่นะท่านแสดงอิทธาภิสังขารนะองคุลิมานถือดาบวิ่งปกติถ้าองคุลิมานจะวิ่งเป็นสัตว์ทุกประเภทไปไม่ถึงไหนเดียวท่านก็วิ่งทันแต่พระพุทธองค์เดินด้วยปกติแต่องคุลิมานวิ่งแทบใจจะขาดก็ไม่ทันก็วิ่งไปแต่พระองค์ก็ให้มาถึงใกล้แต่ว่าก็ไม่ให้ทันท่านถึงร้องไปว่าให้หยุดก่อนสมณะหยุดก่อนสมณะพระองค์ท่านก็เสด็จด้วยปกติพระองค์ก็ว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดว่านะองคุลิมานก็เลยสมณะนี่พูดอะไรถึงพูดอย่างนั้นยังเห็นเดินทำไมถึงบอกว่าหยุดถึงถามกลับไปใหม่ก็ให้ท่านบอกว่าท่านหยุดท่านทำไมพูดโกหกได้ก็ท่านยังเดินอยู่องค์ได้พูดกลับไปแล้วหยุดจากการทำความชั่วจากการเบียดเบียนฆ่าสัตว์พอพูดแค่นี้ล่ะองคุลิมานกลับได้สติวันยามิพันเตภะคะวาอิมังธัมเมขะเจติยังธัมเมขะเจติยังสิปะตะเนมิคาทายกังปะธรรมังปะวัติตวาปะกาสิตานิสรณังกัจฉามิ